สวัสดีครับวันนี้ RPM Car Wash ครับมาขอนำเสนอครับวันนี้เป็นคิวเคลือบแก้วของ Vespa นะครับตัวพายนาเมล่าอ่านผิดหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันนะเพราะผมอ่านผิดนะแต่คันนี้เคลือบ CHOOSE NanoTech ครับผม KubeBond ตัวนี้2โค้ดนะฮะก็ขอบคุณท่านลูกค้ามากครับที่เอารถเข้ามาครับติดตั้งเคลือบฟิล์มแก้วกับทางเราครับ RPM Car Wash ครับก็คันนี้ทำไปเต็มๆเลยมาประมาณ10โมงฮะเสร็จประมาณ6โมงเย็นก็อยู่ประมาณ8ชั่วโมงเดี๋ยวเรามาดูรุ่นกันครับผมพูดผิดพูดถูกอะไรยังไงนะฮะพายมาเวล่านะฮะพายมาเวล่านะครับชื่อคล้ายๆป๊อตนะฮะก็ขอขอบคุณครับผมที่ลูกค้านำรถ Vespa คันนี้นะฮะสวยงามเลยครับน่าขี่นะครับจากการล้วงลับตัดแตกทุกอย่างคันนี้สวยเลยทีเดียวนะฮะ150 cc ก็วันนี้ขอนำเสนอความสวยงามของรถมอเตอร์ไซค์นะฮะ Vespa แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ